วันนี้นะคะเราจะมาทำท็อปแบรนด์ Squishy Tag กันค่ะก็คืออันนี้คิดเองนะคะแท็กนี้ก็คือเราจะเอา2แบรนด์มาทำเหมือน This or That Squishy Tag นะคะแล้วก็บอกว่าชอบแบรนด์ไหนมากกว่ากันแล้วก็โยนค่ะก็เดี๋ยวถ้าไม่มีชิ้นไหนนะคะก็จะกัดนะคะกัดทั้งหมด10 วินะคะเป็นกติกาค่ะเดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะข้อแรกนะคะก็คือเป็นคาเฟ่ดีเอ็นนะเป็นเค้กคาเฟ่ดีเอ็นนะคะแท็กนะต้องไม่โฟกัสอ่ะมีสติกเกอร์นะแล้วก็โน้ตบุ๊กนะคะกับซันริโอนะคะจะเป็นหัวคิตตี้เกาะอยู่บนโบนะนี่เป็นแท็กนะคะก็คือไม่ขอนี่นะซันริโอนะสติกเกอร์นะคะอันนี้ไม่ขอเรียกว่าเป็นซันริโอนะคะขอเรียกเป็นแบรนด์ Hello Kitty นะคะของ Sanrio นะคะเพราะว่าแบบเผื่อจะมีชิ้นอื่นมาเป็น Sanrio เหมือนกันแต่ว่าคนละรูปแบบก็ขอเรียกเป็น Hello Kitty แบรนด์ Sanrio นะคะลายเส้นนะคะระหว่าง Hello Kitty กับ Cafe Dien ขอเลือกก็คือ Kitty มันก็มีหลายแบบนะคะ Cafe Dien มันก็น่ารักเหมือนกันอะเลือกไม่ถูกอะKitty มันก็มีแบบ Kitty โดนัทมี Kitty เป็นตัวแบบอันนี้มันก็น่ารักเหมือนกันน่ะขอเลือกร้ายอ่ะขอเลือกคาเฟ่ดีเอ็นนะคะเพราะว่าตัวที่มันออกใหม่นะมันน่ารักกว่าและชิ้นนี้ก็ชอบมากๆแล้วมันก็สโลว์ด้วยนะคะออกใหม่นี่สโลว์ทุกชิ้นส่วนแล้วมันก็น่ารักแต่คือคิตตี้ก็ชอบนะค่ะไปดูข้อที่2กันเลยค่ะข้อที่2ค่ะเป็นศึกชิงชนะเลิศเลยก็คือไอบลูมค่ะนี่นะคะเป็นแพ็กเกจนะคะเป็นขวดนมไอบลูมนะรุ่นเก่าด้วยแลมวกตำหนิตามความแรงเนาะเป็นไอบลูมนะคะกับพูนิมารุค่ะพูนิมารุก็จะเป็นตัวนี้เป็นแมวน้ำที่ออกใหม่นะคะก็ตัวนี้เหมือนแบบพูนิมารุทำให้เหมือนพัฒนาขึ้นเยอะมากเลยนะคะปกติแบรนด์พูนิมารุมันก็น่ารักนะก็นี่เป็นแมวน้ำนะคะสโลด้วยนี่มีกลิ่นหอมสตรอเบอรี่ด้วยนะอันนี้เป็นไซส์มินินะคะแล้วก็มีแม่เหล็กด้านใต้นะเดี๋ยวจะมาเทียบความสโลกันเลยค่ะเฮ้ยพูนิมารุสโลกว่าเหรอเป็นไปได้ยังไง My God พูนิมารุสโลกว่าไอบลูมพูนิมารุสโลกว่าไอบลูมอีกอะพูนิมารุสโลกว่าคนของไอบลูมเอาใหม่มันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิค1 2 3พูนิมารุสโลกว่าได้ไงอะโหยแต่ก็คือแบรนด์พูนิมารุนะคะเราก็ชอบนะเพราะแบบมีหลายอย่างของพูนิมารุที่เราชอบตั้งเยอะนะคะก็มีเป็นแบบ Animal Bun คืออยากได้มากแล้วก็แบบพูนิมารุมันก็แบบมันน่ารักอะคือไอบลูมันก็ไอบลูมันก็มีหลายอย่างนะคะก็มีแบบต้นหอมไอบลูมีแทงเกอร์ไอบลูมีปลาแทงกิไอบลูมีพีชไอบลูด้วยอะเราไม่ถูกพูนิมารุก็น่ารักอะคือไม่รู้จะเลือกอะไรจริงๆนะคะเลือกไม่ถูกจริงๆนะเดี๋ยวขอแกะก่อนเพราะว่าเผื่อเวลาโยนแล้วแบบพวกนี้มารู้มันก็มีหลายแบรนด์มันก็มีหลายตัวอยู่นะคะสกูชี่นะกับไอบลูมอ่ะไอบลูมมันก็เยอะอยู่นะขอเลือกเลือกไม่ถูกมันไม่ยอมไปจากเราแล้วมันมาหล่นหลังเก้าอี้ขอเลือกไอบลูมนะคะเพราะว่าก็ทุกคนก็แบบไอบลูมเป็นแบรนด์ที่สโลว์ที่สุดที่เป็นแบบออกสกูชี่มารุ่นแรกๆนะคะเป็นแบรนด์ที่สโลว์ที่สุดก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักเลยนะคะเพราะว่ามันแรงมาก
แรงมากๆมีทั้ง Peach ไอ้บลูมคือมันมีตัวหนึ่งที่เราอยากได้มากเนี่ยไอ้บลูมก็คือแทงเกิลนั่นเองค่ะเราอยากได้ตัวหัวสิวใครมีขายคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเราไปอุดหนุนนะขอเป็นมือหนึ่งแล้วก็ราคาไม่สูงราคานักเรียนเนาะราคาเบาๆนี่เอาแล้วไอ้บลูมนะคะไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะค่ะก็จะเป็นแบรนด์ของไดโซะนะคะเป็นบันไดโซะนะน่ารักมากตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นี่นะคะไดโซะเป็นไดโซะนะคะกับนามิโกะนะเป็นเห็ดนามิโกะนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ของนิกนะคะมันเขียนว่านิกอะไม่ค่อยแน่ใจนะคะนามิโกะนะก็ขอเลือกมันก็น่ารักนะขอเลือกขอเลือกบันไดโซะนะคะเพราะคือแบบบันไดโซะคือมันแบบมันนิ่มแล้วมันสโลว์มันคือมันทำให้เราไม่ผิดหวังนะคะคือแบบซื้อมันแล้วไม่ผิดหวังจริงๆอ่ะคือแบบมันฟินมากคือมันสโลว์มากแล้วมันแบบมันบีบมันมากอ่ะคือแบบชิ้นที่เรามีนะคะก้อนนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะแพ็กเกจยับทุกชิ้นเลยนะคะแต่อันนี้เพิ่งได้มาใหม่มันก็เลยแพ็กเกจไม่ค่อยยับคือมันบีบแล้วมันฟินมันสนุกมันหยุดเล่นไม่ได้ครับไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะคือแนะนำเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็หมดทุกร้านเลยนะเราไปหาซื้อมาได้นี่ดีใจด้วยนี่นะคะจนบีบจนแบบแพ็กเกจยับอะคือมันบีบฟินมากแล้วยิ่งแบบมันฟินมากคือมันไม่เหมือนกับบันทั่วไปนะคะแล้วเขาออกแบบแพ็กเกจให้พอดีตัวมันนะคะแล้วก็แบบสำหรับบีบได้เลยอะอย่างเงี้ยคือมันดีมากดีงามมากบีบจนเละเลยเขาเลือกไดโซะนะเดี๋ยวไปดูข้อที่4กันเลยค่ะข้อที่4นะคะระหว่างTiny Twins Bear นะคะก็คือ The Best Cool นั่นเองเป็นแบรนด์ของ Tiny ไม่ใช่เป็นแบรนด์ของ Lulu Lolo นี่มันเขียนว่า www.bestcool.com แล้วก็ /lululolo LULULOLO นะคะเป็นของบันไดนะคะเป็นบริษัทที่เป็นของญี่ปุ่นนะคะเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดเป็นบริษัทที่ผลิตของเล่นนะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกน่าจะใช่บริษัทบันไดนะคะโอเคค่ะก็นี่นะคะเป็น The Best Cool นะคะน่ารักมากแท็กก็น่ารักมีลายเส้นเป็นขอเรียกว่าเป็นของ Chinese Twin Bear แล้วกันนะคะกับนี่คัพเค้กปอมปอมปูรินขอเรียกว่าเป็นปอมปอมปูรินแบรนด์ซานริโอนะคะแต่มันเป็นปอมปอมปูรินนะแท็กนะคะนี่นะคะมีลายเส้นปี2016นะเฮ้ยคือเลือกไม่ถูกจริงๆอันนี้อ่ะเดี๋ยวแบสคูก็น่ารักอะปอมปอมมันก็น่ารักอีกอะเอ้ยเลือกไม่ถูกจริงๆนะเนี่ยแท็กมันก็น่ารักทั้ง2อันอะนี่ก็น่ารักนี่ก็น่ารักแต่แท็กอันนี้น่ารักกว่าแต่ตัวสกูชี่อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะไม่รู้อะเฮ้ยขอเลือกเลือกไม่ถูกจริงๆอะสั่นเฮ้ยขอเลือกขอเลือก The Best Cool นะคะเพราะคือเรามองตามันแล้วมันส่งสายตาออกว่าเวอร์แล้วคลิปนี้9 นาทีแล้วขนาดนั้นเลยแท็กนะคะก็เรื่องนี้นะเพราะว่ามันน่ารักนะคะตัวนี้ได้ออกกล้องบ่อยแล้วตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกกล้องแล้วมันก็น่ารักเหมือนกันนะคะโอเคค่ะข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะก็จะเป็นของลิปตันนะคะนี่นะคะเป็นแบร์ลิปตันนะเป็น Squishy Heart Collection Sweet Collection นะคะเป็นBerry
รงนี้จะนิ่มๆข้างบนจะแข็งๆสายยืดได้นะคะแต่ที่ชอบคือแพ็กเกจน่ารักมากแพ็กเกจคือมันน่ารักจริงๆนะคะน่ารักมากมายนี่ก็จะมีเป็นคอลเลคชันหลายๆชิ้นนะคะเราอยากได้ตัวอะไรนะคิดไม่ออกไอ้เนี่ยอะไรนะอันเนี้ยวัฟเฟิลใช่วัฟเฟิลนะคะกับครีมพัฟ2อันนี้อยากได้ค่ะระหว่างลิปตันนะคะกับมัสเตอร์การ์เด้นนะคะไม่ใช่มัสเตอร์การ์เด้นลืมไปเป็นสติกเกอร์เป็นแบรนด์สติกเกอร์อย่างนี้นะคะเราไม่รู้ว่ามันชื่อแบรนด์อะไรนะคะแต่ว่าไม่น่าใช่เป็นมันไม่ใช่ของมันไม่ใช่แบรนด์นะคะแต่ขอเลือกเป็นสติกเกอร์นะคะเป็นสติกเกอร์ก็ถือว่าเหมือนเป็นของแท้เกือบจะของแท้นะคะเรียกอย่างนั้นบอกไม่ถูกอ่ะก็ขอเลือกเป็นแบรนด์ด้วยละกันเป็นแบรนด์สติกเกอร์นะคะเพราะว่าแบบอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเป็นแบรนด์เมดอินไชน่าเหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมแบรนด์มันก็เหมือนกันนะคะก็เลยขอเลือกเป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะแล้วคือมันก็น่ารักนะคะตัวนี้มีติดหลายที่มีติดหลายอันเลยนะคะของสกูชี่ไม่แท้แต่คือลิปตันมันเป็นชามะนาวใช่มันเป็นชามะนาวนะคะเนี่ยลิปตันเนี่ยเป็นรูปมะนาวเลยอะแล้วเขาเอามาทำสกูชี่อะคืองงมากใครรู้รายละเอียดคอมเมนต์เลยนะขอเลือกลิปตันนะคะเพราะมันน่ารักมากน่ารักแพ็กเกจก็น่ารักเล็กด้วยนี่ค่ะก็จะไปแล้วนะคะสำหรับแท็กนี้นะคะขอท้าต่อช anel หญิงปอย Lovely Squishy แล้วก็ช anel ทุกคนที่อยากทำ channel พรวูดดี้แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในกลุ่ม Little Twin Star นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมรับคันท้าด้วยนะคะกดไลค์กด subscribe หรือถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวเราจะเอาไปปรับปรุงค่ะสวัสดี